ซื้อแบบนี้แปลว่าฉันรักเธอลูกไม่ใช่ อันนี้แปลว่าฉันรักเธอไม่แล้วแปลว่าเขากวนตีนเนี่ยพูดไม่เพอครับ ไม่ใช่เพื่อนเขาชี้ให้แปลว่าฉันรักเธอไม่ใช่ใช่แล้วเพื่อนมาชี้นิ้วกลาง2 นิ้วเนี่ยหรอนิ้วเดียวแปลคำหยาบนิ้วหยาบใช่ไหมครับถ้าแปลว่าอะไรหยาบกว่าเดิมหยาบมากเลยเหรอโอ้ถ้าแบบนี้หยาบมากที่สุดหยาบมากว้ายแปลว่ารู้ไหมแปลว่าคนโง่แปลว่าคนโง่ขอพูดคำอะไรไม่คำหยาบให้พูดครับคำหยาบนะอัดวิดีโอนะเด็กๆฟังอยู่นะแกจะตดอ่ะใหญ่แล้วก็จะชูบอกว่าฉันปวดตดเลยไม่ใช่ตดถ้าตดใส่หน้า